เห็ดเพิงแบบนี้ไม่เคยเห็นอุ้ยเห็ดอย่างนี้เห็ดอย่างนี้ไม่เคยเห็นอันนี้มันจะเป็นสีมีฟันเป็นสีคือเห็ดอันคือเห็ดช็อกมันจะเป็นฟันสี